สวัสดีค่ะทุกคนสัปดาห์นี้นะคะช่องลวิงนิสค่ะจะมาพูดถึงโฟนิกส์นะคะว่าจะมีความสำคัญอย่างไรบ้างและมีอะไรบ้างเราไปรับชมกันเลยค่ะสำหรับโฟนิกส์แล้วนะคะโฟนิกส์เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับ A ถึง Z โดยตรงค่ะซึ่งโฟนิกส์นะคะก็จะมีความสำคัญต่อการออกเสียงคำในภาษาอังกฤษนะคะโดยจะมีการออกเสียงอย่างไรบ้างเราไปรับชมกันเลยค่ะมาดูที่ตัวอักษรตัวแรกกันนะคะ A ออกเสียงว่าแอเช่น airplane แปลว่าเครื่องบินค่ะตัวอักษรตัวที่สองนะคะ B นะคะออกเสียงว่า b เช่น boy แปลว่าเด็กผู้ชายค่ะตัวที่สาม C ออกเสียงว่าค่ะเช่น cake แปลว่าเค้กค่ะตัวที่สี่ D ออกเสียงว่า the เช่น doll แปลว่าตุ๊กตาค่ะตัวที่ห้า E ออกเสียงว่าเอกเช่น egg แปลว่าไข่ค่ะถัดมาตัวที่หกนะคะ F ออกเสียงว่าฟะเช่น fan แปลว่าพัดลมค่ะตัวที่เจ็ดนะคะ G ออกเสียงว่าเกิดเช่น girl แปลว่าเด็กผู้หญิงค่ะตัวที่แปดนะคะ H ออกเสียงว่าเหอเช่น hat แปลว่าหมวกค่ะตัวที่เก้าแล้วนะคะ I ออกเสียงว่า i เช่น ink แปลว่าหมึกค่ะตัวที่สิบ J ออกเสียงว่า ja เช่น jam แปลว่าแยมค่ะ K ออกเสียงว่า k เช่น kite แปลว่าว่าวค่ะตัวที่สิบสอง L ออกเสียงว่า L เช่น leaf แปลว่าใบไม้นะคะมาถึงครึ่งทางที่ตัวที่สิบสามแล้วนะคะ M ออกเสียงว่า M เช่น map แปลว่าแผนที่ค่ะตัวที่สิบสี่นะคะ N ออกเสียงว่า N เช่น nose แปลว่าจมูกค่ะตัวที่สิบห้านะคะ O ออกเสียงว่าออกเช่น onion แปลว่าหัวหอมค่ะตัวที่สิบหกนะคะ P ออกเสียงว่า p เช่น pen แปลว่าปากกาค่ะตัวที่สิบเจ็ดนะคะ Q ออกเสียงว่า qu เช่น queen แปลว่าราชินีค่ะตัวที่สิบแปดนะคะ R ออกเสียงว่า R เช่น Rose แปลว่าดอกกุหลาบตัวที่สิบเก้านะคะ H ออกเสียงว่า S เช่น Sun แปลว่าพระอาทิตย์ตัวที่ยี่สิบนะคะ T ออกเสียงว่า T เช่น Tree แปลว่าต้นไม้ค่ะ U ออกเสียงว่าอ่ะเช่น umbrella แปลว่าร่มค่ะตัวที่22นะคะ V ออกเสียงว่า v เช่น vase แปลว่าแจกันค่ะตัวที่23นะคะ W หรือ W นะคะออกเสียงว่า w นะคะเช่น watch แปลว่านาฬิกาข้อมือค่ะตัวอักษรที่24นะคะ X ออกเสียงว่า X เช่น saxophone แปลว่าแซกโซโฟนค่ะตัวอักษรที่25นะคะก่อนตัวสุดท้ายค่ะ Y ออกเสียงว่า Y เช่นโยโย่แปลว่าโยโย่ค่ะและตัวอักษรตัวสุดท้ายนะคะ Z หรือ Z นะคะออกเสียงว่า Z เช่น zebraแปลว่าม้าลายค่ะก็ได้จบไปแล้วนะคะสำหรับโฟนิกส์นะคะ A ถึง Z นะคะหรือว่า A ถึง Z นั่นเองค่ะหวังว่าทุกท่านนะคะจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะโปรดติดตามรับชมตอนต่อไปนะคะว่าจะเป็นเรื่องไรสำหรับสัปดาห์นี้นะคะบ๊ายบาย You're my sweetest addiction You're my strongest inspiration And I love
it's true.